ตัวแล้วอ๋อประมาณตัวเนี่ยน้องเป็นยังต้องกินจะเอาขึ้นเอาแต่มวยเลยเอาจะเป็นเธอนั่นนะได้ก็นั่นแต่นี่ขยมคือกดเฟิร์สชีเนี่ยการกำไรขยมจ้าไงนี่ประกอบอัดเรียนเดย์ไงมันก็เรียน